สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพวกคลิปว่าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกล่องกล่องพัสดุครับกล่องเคอรี่เพนนะครับเป็นกล่องที่สภาพคือยังไม่ช้ำมากครับเราจะนำตัวกล่องนี้มาเป็นทำเป็นลักษณะของใช้ภายในครัวเรือนภายในบ้านกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกล่องพัสดุครับผม